สวัสดีทุกท่านนะคะวันนี้ก็มาในนามของกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมนะคะอาจจะนำเสนอไม่ชาร์ปเท่าท่านอธิบดีพิรุณนะคะไม่เท่เท่าผอ.กิติศักดิ์แต่ก็จะพยายามนำเสนอนะคะหน้างานของทาง DCCE นะคะขอพูดย่อๆให้ครอบคลุมมากที่สุดในภาคเช้าและภาคบ่ายนะคะแล้วก็เชื่อมต่อกับงานของ CFNT ให้มากที่สุดนะคะค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เมื่อกี้ได้พูดกันไว้เยอะแล้วนะคะก็ไม่ขอกล่าวในรายละเอียดนะคะเพราะว่าเราก็เห็นกันเป็นภาพที่ชัดเจนมากๆนะคะว่าประเด็นของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยก่อผลกระทบอย่างชัดเจนและเห็นได้อย่างเป็นรูปธรรมนะคะก็เป็นเหตุผลที่เราจำเป็นจะต้องมีการดำเนินงานที่ถือเป็นความท้าทายใหม่ของประเทศไทยนะคะแล้วทำไมที่จะต้องดำเนินการในทุก5ปีในส่วนของการลดก๊าซนะคะเพราะว่าเทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอนะคะบางเทคโนโลยีเนี่ยเราคิดว่าเป็นเทคโนโลยีที่เหมาะสมแล้วณเวลานั้นนะคะแต่ผลปรากฏว่าจากการศึกษาจากการดำเนินงานเนี่ยเทคโนโลยีมีความเปลี่ยนแปลงนะคะเพราะฉะนั้นแล้วกรอบการดำเนินงานของอนุสัญญานะคะหรือ UNFCCC เนี่ยภายใต้ความตกลงปารีสเนี่ยมันก็จะมีความเปลี่ยนแปลงไปภายใต้กรอบของ NDC นะคะหลังจากทำ NDC เสร็จแล้วเนี่ยณวันนี้กรมกำลังอยู่ในระหว่างการทำ long term strategic plan นะคะคาดว่าปลายปีนี้เนี่ยเราจะเห็นผลนะคะแล้วก็จะจัดส่งไปที่ UNFCCC Secretariat นะคะเพื่อเป็นทิศทางการดำเนินงานนะคะโดยเฉพาะเป็นทิศทางการลงทุนในอนาคตของประเทศไทยนะคะแล้วก็อย่างที่เรียนค่ะว่าผลของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่รุนแรงบวกกับความกดดันทางเศรษฐกิจนะคะอันนี้หลังจากที่เราทำ NDC 3.0 เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาคุยกันเรื่อง long term อย่างที่เรียนไปเมื่อกี้นะคะแต่ว่าในช่วงเวลาที่ทรัมป์ประกาศนโยบายออกมาเนี่ยภาค Energy ของเราเนี่ยก็หันไปทางทรัมป์ซึ่งตอนนั้นน่ะทางกรมเองก็รู้สึกตกใจเหมือนกันว่าทำยังไงเนาะเราจะผ่านพ้นเป้าหมาย NDC ที่เราตั้งไว้หรือเปล่าแต่พอมีประเด็นฮอร์มุซเข้ามาค่ะทุกอย่างเปลี่ยนไปในทิศทางที่เราต้องตั้งรับในลักษณะการปรับตัวให้มากยิ่งขึ้นอันนี้ในข้อดีเป็นข้อดีในเหตุร้ายนะคะแต่ว่าก็ถือว่ากรมก็ทำงานง่ายยิ่งขึ้นนะคะเราก็รอแผน PDP แผนฉบับใหม่นะคะประมาณควอเตอร์3นี้ว่าจะมีทิศทางใดนะคะแล้วก็กรมโดยท่านอธิบดีก็ติดตามประเด็นนี้อย่างใกล้ชิดนะคะนอกจากนี้ท่านอธิบดียังดูในส่วนของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่14ด้วยนะคะมีทาง SCG ถามเมื่อกี้นะคะก็อยากจะเรียนว่าทางกรมจับตาอย่างใกล้ชิดนะคะทุกกรณีที่เกี่ยวข้องกับ climate change วันนี้อยู่ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่14ซึ่งเป็นฉบับต่อเนื่องแน่นอนค่ะในส่วนของ adaptation นะคะอยากจะเล่าเรื่องนี้เป็นประเด็นแรกก่อนเหตุผลก็คือในขอบ31เมื่อปีที่ผ่านมานะคะที่บาห์เรนที่ไม่อยากจะจำชื่อประเทศเลยเพราะว่าวิ่งหนีไฟไหม้มานะคะก็เป็นขอบที่ในชีวิตการทำงานต่างประเทศเป็นขอบที่ทรมานที่สุดแล้วนะคะแต่ว่าก็อยากจะเล่าว่าก็มีผลดีเรื่องของ adaptation นะคะเนื่องจากว่ามีเรื่องของประเด็น indicator คืออยากจะเรียนว่า mitigation ทำง่ายกว่าเพราะว่าเราวัดผลง่ายกว่าเพราะฉะนั้นการเงินมันก็มาง่ายกว่ามันเห็นผลชัดเจนใช่ไหมคะทำโครงการก็ง่ายรีพอร์ตก็ง่ายติดตามผลก็ง่ายรายละเอียดในtracker ของหน่วยงานก็ง่ายขึ้นนะคะแต่กรณีของ adaptation เนี่ยยากมากปรับตัวยังไงทำยังไงถึงจะเรียกว่าปรับตัวในขอบ30นะคะที่ผ่านมาที่จริงๆก็ไม่อยากจำชื่อจริงๆนะคะก็คือขอบนี้เนี่ยก็เห็นผลนะคะว่ามีอินดิเคเตอร์เนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะคะก็คือไม่ใช่เพิ่มมากขึ้นสิมีการประกาศอินดิเคเตอร์ถึง59ตัวนะคะแบ่งออกเป็นเป้าหมายในเชิงมิตินะคะแล้วก็เป้าหมายในเชิงประเด็นนะคะซึ่งสามารถแยกได้ใน7เซกเตอร์นะคะแต่ว่าประเทศไทยเนี่ยเราทำอยู่ที่6เซกเตอร์เพราะฉะนั้นแล้วก็มีเป้าหมายที่ครอบคลุมในทุกเซกเตอร์ของ adaptation นะคะแล้วที่สำคัญนะคะก็คือเป้าหมายในเชิงมิติในเรื่องของการดำเนินงานแล้วก็การติดตามประเมินผลและการเรียนรู้เนี่ยมีประเด็นเรื่องของการรายงานเงินทุนนะคะด้านการปรับตัวเข้ามานะคะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วทางกรมเองก็มีการจัดประชุมนะคะในส่วนของตัวชี้วัดนะคะในส่วนของ action plan ของแผน NAP นะคะ
ก็มีความคืบหน้าในส่วนของด้านสุขภาพนะคะก็ด้านภาคเกษตรนะคะนอกจากนี้นี่อินดิเคเตอร์ที่จะใช้ในแต่ละเซกเตอร์นะคะทั้งในระดับโครงการในระดับพื้นที่แล้วก็ในระดับประเทศนะคะเราก็อยู่ระหว่างการดำเนินการโดยยึดโยงกับตัวอินดิเคเตอร์ที่เป็นผลจากการประชุมในครั้งที่แล้วในขอบครั้งที่แล้วนะคะแล้วก็มีการเติมต่อไปแน่นอนเพราะว่าทำให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็มีการปรับในอนาคตด้วยเพราะฉะนั้นแล้ว Adaptation Finance ก็มีช่องทางในการดำเนินการที่ชัดเจนขึ้นนะคะนอกจากนี้นะคะทาง DCCE เองเนี่ยก็มีความร่วมมือกับทางADB นะคะในเรื่องของ Adaptation Finance ซึ่งเราไม่ได้มองแค่ Adaptation Finance เราขอให้ ADB ช่วยเรื่องLoss and Damage Finance ด้วยอันนี้ก็ทางกรมก็อยากจะฝาก CFNT ค่ะถ้าวันหนึ่งเนี่ยมีข้อมูลมากขึ้นตัว Loss and Damage Finance ก็น่าจะเป็นตัวโชว์ตัวหนึ่งนะคะแล้วก็จะช่วยในเรื่องของนโยบายได้ในอนาคตอันนี้ก็คือเป็นงานด้าน adaptation ที่ทำกับความร่วมมือองค์กรความร่วมมือระหว่างประเทศนะคะนอกจากนั้นกับทาง World Bank นะคะเราก็ขอ TA support เช่นเดียวกันนะคะในส่วนของ long term strategic plan ซึ่งมีกิจกรรมในส่วนของ Blue Finance Green Finance แล้วก็กิจกรรมที่จะช่วยเสริม Thailand Taxonomy นะคะแล้วในกรณีอีกกรณีหนึ่งของ GIZ เราก็มีความร่วมมือกับ GIZ นะคะก็จะมีเรื่องของ adaptation ที่เชื่อมกับ Thailand Taxonomy ให้มากขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต่อไปนี้เนี่ยเราก็พยายามที่จะผลักดันทำไมเหตุผลถึงมีการจำเป็นต้องมีการผลักดันเพราะว่าในขอบ30เนี่ยเขาร้องขอว่าให้เพิ่มเม็ดเงินด้าน adaptation finance เนี่ยให้มากขึ้นเป็น3เท่าเพราะฉะนั้นแล้วกรมเองก็มีความพยายามที่จะผลักดันประเด็นนี้นะคะก็อยากจะเรียนว่าทุกคนมองว่ายากใช่ไหมคะเราก็เข้าใจว่ายากแต่ว่าความพยายามของกรมกับความร่วมมือของหลายเซกเตอร์นะคะตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงตั้งต้นแล้วก็คาดว่าจะเห็นผลเหมือน mitigation finance ให้ได้เร็วขึ้นนะคะประเด็นของ mitigation finance นะคะโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราใช้เทคโนโลยี transfer ใช่ไหมคะแต่ว่าแล้วก็เป็นเซกเตอร์ที่สำคัญนะคะก็คืออย่างที่ทาง CFNT รายงานมาค่ะว่า Energy Transport เนี่ยเป็นเซกเตอร์หลักที่มีการปล่อยแก๊สเรือนกระจกมากที่สุดจึงไม่แปลกใจค่ะว่าเม็ดเงินลงไปที่เซกเตอร์ดังกล่าวนะคะแต่ทีนี้เนี่ยเซกเตอร์ที่สำคัญนะคะซึ่งมันไม่ใช่เน้นแค่เทคโนโลยี transfer แต่เป็นองค์ความรู้ในเชิงพื้นที่ด้วยนะคะก็คือในภาคเกษตรแล้วก็ภาคจัดการของเสียภาคเกษตรเมื่อกี้มีหลายท่านที่พูดถึงนะคะแล้วก็อยากจะเรียนว่าภาคเกษตรเราไม่ได้ปล่อยปละละเลยนะคะแล้วก็มีความร่วมมือในภาคเกษตรรวมถึง Finance ภาคเกษตรเข้ามานะคะแต่สิ่งหนึ่งที่ห่วงนะคะก็คือเรื่องของ Waste ซึ่งวันนี้เนี่ยทางการจัดการของเสียเนี่ยโดยเฉพาะของเสียชุมชนนะคะเราเน้นที่งบประมาณแผ่นดินอย่างมากเลยแต่จริงๆแล้วมันมีช่องทางความร่วมมือกับภาคเอกชนแต่มันก็จะติดปัญหาอยู่นะคะทางกรมเองเนี่ยก็มีความร่วมมือเรื่องของขยะชุมชนนะคะเรื่องการลดมีเทนแก๊สกับทางองค์การระหว่างประเทศกับทางเกาหลีใต้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วในโครงการนี้ถ้ามีการศึกษาเสร็จสิ้นนะคะเราก็จะเห็นแก็บของเรื่องของขยะมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็อาจจะต้องสะท้อนไปที่หน่วยงานหลักนะคะว่าปัญหาอุปสรรคนี้เนี่ยถ้าช่วยปิดแก็บได้นะคะเราจะได้ incentive ในส่วนของคาร์บอนเครดิตจากภาคของเสียจากภาคขยะชุมชนนะคะซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยอาจจะทำให้เราประหยัดงบประมาณแผ่นดินไปได้ด้วยนะคะภาคเอกชนลงทุนเนี่ยอาจจะเห็นผลเร็วขึ้นนะคะอาจจะเป็นแรงจูงใจที่ประเทศไทยอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องพึ่งแค่เฉพาะงบประมาณแผ่นดินซึ่งตอนนี้ก็มีหลายภาคส่วนนะคะหลายอบท.เนี่ยก็ไม่ได้พึ่งงบประมาณแผ่นดินนะคะใช้ท้องถิ่นใช้องค์กรใช้เอกชนในการลงมือนะคะแต่เขาติดปัญหากรมก็กำลังศึกษาอยู่ค่ะแล้วก็ในส่วนของ long term นะคะขออนุญาตย้อนกลับไปหลังจากที่เรามี NDC แล้วนะคะหลังจาก long term แล้วเนี่ยเรามีแผนที่จะทำเรื่องของ transition finance นะคะซึ่งอาจจะมีการหารือกับเซกเตอร์ต่างๆที่สำคัญนะคะดำเนินการประเด็น transition finance เพื่อ support การดำเนินงานมากยิ่งขึ้นแล้วก็ตัว transition finance เนี่ยแน่นอนว่าต้องยึดโยงกับตัว Thailand Taxonomy นะคะ
อยากจะเล่าถึงช่องทางการลงทุนไหนๆก็มาที่ mitigation แล้วอันนี้เป็นผลการศึกษาของทาง ADB ที่ทำให้ทางกรมนะคะก็จะเห็นได้ว่าการลงทุนในปัจจุบันเนี่ยแค่1ส่วนเท่านั้นนะคะกับความต้องการจริงยังมีช่องว่างที่ยังมีความจำเป็นที่จะต้องใช้อยู่ถึง3ส่วนด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ยังมีความสามารถที่จะลงทุนในเซกเตอร์มิติเกชันนะคะไม่ว่าจะเป็นภาคการขนส่งนะคะซึ่งมีช่องว่างมากที่สุดเพราะว่าอะไรเพราะว่าทางอินฟราสตรักเจอร์เนี่ยอาจจะต้องพึ่งพางบประมาณแผ่นดินนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการลงทุนอื่นๆนะคะก็อาจจะมีความสามารถของทางภาคเอกชนเข้ามาร่วมลงทุนด้วยได้นะคะนอกจากนี้ก็จะเป็นภาคพลังงานนะคะก็อย่างที่เรียนค่ะว่าเราก็มีความร่วมมือกับทาง World Bank นะคะทำโครงการ Low Carbon City ที่เมื่อเช้าทางผู้แทน World Bank ได้กล่าวไว้แล้วนะคะ Low Carbon City เนี่ยมันเป็นโครงการที่ริเริ่มโดยกรมกับทาง World Bank นะคะแต่หลังจากนั้นค่ะเมื่อเราวิ่งว่าวไปแล้วเนี่ยพอมันขึ้นลมบนไปแล้วเนี่ยกรมเองเนี่ยเป็นแค่ซัพพอร์เตอร์ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยทางสบน.นะคะแล้วก็ทางธนาคารพาณิชย์2แห่งนะคะก็คือทาง Exim Bank นะคะซึ่งเป็นแบงก์รัฐนะคะแล้วก็ทางกรุงไทยนะคะก็เป็นตัววิ่งว่าวของเราต่อไปนะคะซึ่งทางนี้นะคะก็จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีโอกาสมากยิ่งขึ้นใน Innovative Project นี้นะคะก็คือทำให้เราสามารถที่จะมีตลาดคาร์บอนซื้อขายในอนาคตนะคะแล้วก็จะเป็นสินทรัพย์ที่อยู่ต่อไปหลังจากโครงการแล้วเสร็จนะคะแล้วก็เราก็สามารถเติมต่อได้ในอนาคตอันนี้ก็เป็นโครงการความร่วมมือระหว่างประเทศนะคะที่ทางกรมดำเนินการอยู่ค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีเทคโนโลยีอื่นๆนะคะในภาคอื่นๆเนี่ยที่เข้าถึงได้นะคะอย่างที่เรียนค่ะสิ่งที่ห่วงกังวลก็คือภาคเกษตรและก็การจัดการของเสียค่ะซึ่งมีความจำเป็นที่จะต้องดำเนินการในเชิงพื้นที่ต้องเข้าใจบริบทของประเทศไทยให้มากนะคะอันนี้เราไม่จำเป็นดิฉันไม่จำเป็นต้องกล่าวนะคะแต่อยากจะบอกว่าตัวแท็กเกอร์ของทาง CFNT ที่ทำให้เรานะคะอาจจะเรียกว่าทำให้เราด้วยก็ได้นะคะเพราะอะไรเพราะว่ากรมเองเนี่ยจำเป็นจะต้องรายงานในราย2ปีนะคะ biannual trans ดูสิคะว่าจำไม่ได้ เพราะว่าเรียกแต่ BTR มาโดยตลอดก็คือจะต้องรายงานทุก2ปีเป็น transparency report นะคะอันนี้เนี่ยจำเป็นจะต้องรายงานไปที่ UNFCCC ผลจากการรายงานเนี่ยมันก็จะมีเหตุผลหนึ่งนะคะว่าภาคการลงทุนต่างประเทศเองเนี่ยเขาก็จะตรวจสอบความโปร่งใสการดำเนินงานของเราจากรีพอร์ตฉบับนี้นะคะเพราะว่าเป็นรีพอร์ตที่เกี่ยวข้องกับ climate change โดยตรงการที่เราอยากจะได้เงินต่างประเทศเข้ามาเราจำเป็นจะต้องให้ข้อมูลความโปร่งใสในการดำเนินงานอันนี้ก็เป็นเวทีการเจรจาก็มีปัญหาการเจรจานะคะคือประเทศโดเนอร์เนี่ยอยากจะให้ประเทศที่รับซัพพอร์ตเงินเนี่ยต้องมีการรีพอร์ตที่ชัดเจนเพื่อที่ตัวเองจะได้รู้ว่าเม็ดเงินเนี่ยกระจายไปที่แหล่งใดถูกต้องหรือไม่ตรงตามวัตถุประสงค์ของการให้เงินของเขาหรือเปล่าแต่ประเทศที่อยากได้เงินเนี่ยจะตอบกลับไปว่าไม่มีองค์ความรู้ไม่สามารถทำได้แต่อยากได้เงินนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดอ่อนตรงนี้เนี่ยถ้าประเทศไทยดำเนินการให้ชัดเจนนะคะแล้วก็สามารถชี้เป้าได้ว่าเม็ดเงินที่เข้ามาในระบบของประเทศไทยเนี่ยไปอยู่ตรงจุดไหนแล้วก็ตรงตามกรอบเป้าหมายที่ตั้งไว้หรือไม่อันนั้นนะคะก็จะเป็นตัวช่วยสำคัญเลยที่จะทำให้ภาคการลงทุนต่างประเทศเนี่ยให้ความสำคัญกับเรามากยิ่งขึ้นนะคะณ ปัจจุบันนะคะตอนนี้ทางกรมก็อยู่ระหว่างการเจรจากับทางคณะกรรมการกฤษฎีกานะคะอยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบกับคณะกรรมการกฤษฎีกาตอนนี้อยู่ที่หมวด6แล้วค่ะก็คือผ่านหมวด4ไปเรียบร้อยแล้วกองทุนภูมิอากาศแล้วนะคะท่านอธิบดีแจ้งให้ทุกท่านทราบว่าการเจรจาเนี่ยในหมวด1ถึงหมวด6เนี่ยการเปลี่ยนแปลงมีไม่มากนะคะเพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องของประเด็นกองทุนภูมิอากาศเนี่ยน่าจะเป็นไปตามที่ท่านอธิบดีได้กล่าวไว้ในเวทีหลายๆเวทีนะคะว่ากองทุนนี้เนี่ยมากกว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นเงินกู้นะคะโดยใช้ความรู้ความสามารถของทางธนาคารพาณิชย์นะคะช่วยนำเงินนี้ไปผันต่อให้ทาง SME นะคะนอกจากนี้ก็ยังมีการดำเนินงานทั้ง2ด้านนะคะทั้ง mitigation และ adaptation นะคะซึ่งก็ขึ้นอยู่กับ KPI ของทางกรมที่จะเชื่อมโยงกับสำนักงานกองทุนภูมิอากาศ
ซึ่งตั้งในลักษณะนิติบุคคลนะคะแต่ทีนี้เราก็ต้องนั่งดูกันต่อไปค่ะว่าทาง mitigation เนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะคะหลังจากเสร็จสิ้นการเจรจากับทางคณะกรรมการกฤษฎีกาแล้วเนี่ยก็จะเข้าสู่การนำเสนอข้อมูลเข้าสู่สภานะคะหลังจากสภาแล้วเนี่ยท่านอธิบดีมองว่าน่าจะสักประมาณปลายปีเราน่าจะเห็นพรบฉบับนี้เดินได้นะคะช่วงปีแรกของพรบเดินได้เนี่ยจะเป็นฐานข้อมูลจะเป็นการจัดเก็บฐานข้อมูลนะคะหลังจากฐานข้อมูลเสร็จนะคะเราก็ถึงจะมาดูเรื่อง ETS อย่างเข้มข้นขึ้นนะคะแล้วก็เก็บตัวอย่าง2ปีนะคะเก็บข้อมูล 2-3 ปีเนี่ยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยทางกองทุนก็จะเดินโดยใช้เม็ดเงินของ ETS แต่ตัวตั้งต้นของกองทุนเนี่ยจะใช้เม็ดเงินจากทางกระทรวงการคลังนะคะซึ่งอันนี้เป็นการเจรจาตั้งแต่ต้นก่อนที่พรบฉบับนี้จะถูกส่งเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีนะคะอันนี้เป็นกรอบกลไกการเงินค่ะอยากจะนำเรียนว่าประเด็นหนึ่งที่สำคัญนะคะกลไกการเงินในลักษณะกลไกตัวการเงินภาครัฐนะคะก็คือ SLB Sustainability Link Bond นะคะก็ในซีรีส์1เนี่ยจะเห็นภาพว่าเราใช้ mitigation เป้าหมาย mitigation อยู่2เป้าหมายนะคะซึ่งกระทรวงการคลังเนี่ยได้เม็ดเงินเข้ามาสู่ SLB รุ่นที่1เนี่ยเกินกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้คือประมาณ 200,000 ล้านบาทนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยทางกระทรวงการคลังเนี่ยก็ได้หารือกับกระทรวงทรัพย์นะคะทั้งกรม DCCE นะคะแล้วก็ในส่วนของทางสผนะคะสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม SLB รุ่นที่2จะเป็น SLB ที่มีทั้ง mitigation adaptation และ biodiversity นะคะซึ่ง3เซกเตอร์นี้เนี่ยก็จะอยู่ในเป้าหมายตัวชี้วัดของตัว SLB Link Bond ฉบับที่2นะคะตัวที่2เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยข้อดีของเขาก็คือจะไปกดดันการดำเนินงานของภาครัฐในด้านนี้นะคะให้มีการดำเนินงานให้มีการติดตามตรวจสอบข้อมูลนะคะอย่างเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่ทางกรมร้องขอไปที่สบน.นะคะว่าอนาคตข้างหน้าขอให้ดึงเม็ดเงินดังกล่าวเนี่ยกลับมาสะท้อนปัญหามาแก้ปัญหาในส่วนของ climate change และ biodiversity ด้วยนะคะซึ่งทางสบน.เองก็รับทราบประเด็นนี้นะคะนอกจากนี้นะคะเรายังมีความร่วมมือกับทางสำนักงบประมาณนะคะพรุ่งนี้เราจะมีผู้แทนของทางกรมก็ดิฉันก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะก็จะไปเจรจาในส่วนของการดำเนินงานเนื่องจากว่าพรุ่งนี้เนี่ยทางสำนักงบประมาณเนี่ยมีผู้แทนจากทาง OECD นะคะมาติดตามตรวจสอบการดำเนินงานของสำนักงบประมาณนะคะภายใต้กรอบที่เราจะเป็นสมาชิกของ OECD นะคะแล้วก็กรมเองก็ไปช่วยสนับสนุนข้อมูลในการดำเนินงานนะคะก่อนหน้านี้กรมก็ช่วยตอบข้อซักถามประเด็น climate change ไปเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ทางกรมเองก็กำลังอยู่ระหว่างการทำคู่มือกับทาง GIZ นะคะใช้ Rio Marker ของ OECD นะคะซึ่งจะเป็นการดำเนินงานภายในเพื่อจะซัพพอร์ตในส่วนของการดำเนินงานของสำนักงบประมาณในอนาคตไม่ว่าจะเป็นตัวชี้วัดที่เกี่ยวข้องกรณีการดำเนินงานที่เกี่ยวข้องทั้ง mitigation กับ adaptation นะคะก็เตรียมความพร้อมไว้เพื่อการดำเนินงานของสำนักงบประมาณค่ะนอกจากนี้ในอนาคตข้างหน้าเราก็อาจจะมีโครงการนำร่องนะคะในหลายประเด็นท่านอธิบดีอยู่ระหว่างการเจรจากับงบประมาณนอกกรอบ UNFCCC นะคะซึ่งจะนำมาใช้ในโครงการนำร่องในกลุ่ม Hard to Abate Sector เราจะไม่เล่นแค่เฉพาะกลุ่มนั้นนะคะเราจะเล่นทั้ง Supply Chain นะคะก็คือจะมีการดำเนินการทั้ง Supply Chain และก็เดินไปด้วยกันในลักษณะ Mitigation และ Adaptation นะคะซึ่งจะเป็นผลให้การดำเนินงานเนี่ยมีรูปธรรมมากขึ้นและใช้ blended finance นะคะก็คือใช้เงินจากกลุ่มธุรกิจดังกล่าวนะคะมาเบรนเงินกับต่างประเทศร่วมกับเงินจากภาคธนาคารนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นผลอย่างที่ทางดร.แพมพูดนะคะว่าเราก็จะพยายามดำเนินการให้เห็นผลในเชิงรูปธรรมให้มากยิ่งขึ้นแต่เราคงไม่สามารถที่จะทำได้ในทั้งประเทศเราต้องเล่นในภาพของโครงการนำร่องแล้วก็บูรณาการอนาคตก็อาจจะมีการบูรณาการการดำเนินงานด้าน climate change นะคะส่วนเรื่องฐานข้อมูลเนี่ยทางกรมมีแล้วนะคะแล้วก็อนาคตข้างหน้าสามารถเชื่อมต่อข้อมูลเข้ากับฐานข้อมูลของกรมนะคะแล้วก็ในส่วนของเงินหมุนเวียนต่างๆนะคะเรามีการเจรจาความร่วมมือกับต่างประเทศนะคะทั้งทวิภาคีและก็พหุภาคีนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะส่งผลดีกับ
ทางการดำเนินงานทั้งในปัจจุบันและอนาคตนะคะตั้งแต่มีกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือ DCCE ขึ้นมานะคะจนถึงปี 2030 เนี่ยเรามีเม็ดเงินเข้ามาประมาณ 3,500 ล้านนะคะซึ่งครึ่งหนึ่งเป็นทั้ง mitigation และ adaptation จะเรียนว่าตอนนี้เงินด้าน adaptation เข้ามาสู่โครงการความร่วมมือระหว่างประเทศมากยิ่งขึ้นนะคะมากกว่าในอดีตอันนี้เป็นกลไกความร่วมมือระหว่างประเทศนะคะที่มีการตั้งกองทุนภายใต้กรอบ UNFCCC นะคะน่าห่วงกังวลมากที่สุดก็คือ GEF นะคะกองทุนสิ่งแวดล้อมโลกในรอบที่แล้วรอบที่8เนี่ยเรามีเม็ดเงินเข้ามาเกือบ20 ล้านเหรียญ นะคะที่เป็นงานด้าน climate change แต่รอบนี้รอบที่9นะคะมันจะมีทุกๆ4 ปีรอบที่9เราได้เม็ดเงินเข้ามาเพียงแค่ 1.3 ล้านเหรียญเพราะฉะนั้นเอเจนซี่ของ GCF นะคะถ้าจะมาหากรมกรุณาอย่าพูดเรื่องเม็ดเงินที่เกินกว่า 1.3 ล้านเหรียญนะคะเรามีเงินแค่นั้นจริงๆนะคะแล้วก็ในส่วนของ adaptation นะคะ adaptation เนี่ยก็น่าติดตามค่ะเป็นเม็ดเงินที่เมื่อก่อนมาจากเม็ดเงินของ CBD ใช่ไหมคะอนาคตข้างหน้าเนี่ยก็จะดึงเม็ดเงินจากตัว Article 6.4 เข้ามานะคะซึ่ง adaptation เนี่ยประเทศไทยในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยสามารถของงบประมาณได้แค่ระดับ regional project อยู่2โปรเจกต์เท่านั้นนะคะในพื้นที่แม่น้ำโขงแต่ณปัจจุบันเนี่ยเมื่อปีนี้นะคะประมาณต้นปีเนี่ยเราเสนอโครงการไป7โครงการด้วยกันนะคะเป็นโครงการที่เกี่ยวกับ regional project อยู่2โครงการนะคะเป็นของกรมอุตุ1โครงการนะคะอีก1โครงการเป็นของทช.นะคะด้านน้ำนะคะแล้วก็อีก4โครงการเนี่ยเป็นโครงการระดับประเทศนะคะซึ่ง adaptation fund เนี่ยมีแคปสำหรับประเทศไทยอยู่40 ล้านเหรียญนะคะแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ถึง40 ล้านนะคะเราเสนอไปอยู่ที่30 ล้านนะคะแล้วก็อยู่ระหว่างการพิจารณานะคะซึ่งอยากจะเรียนว่าอันนี้เนี่ยยังเป็นลักษณะเงินให้เปล่าอยู่นะคะแล้วก็ทางเอเจนซี่ต่างๆเนี่ยก็มุ่งไปที่ฟันตัวนี้ค่อนข้างมากนะคะเพราะอะไรเพราะ GCF เปลี่ยนไปนะคะ GCF เนี่ยใครๆก็มองว่าเราเนี่ยน่าจะมีโอกาสแต่วันนี้โอกาสเปลี่ยนไปเนื่องมาจากอะไรคะเนื่องมาจากว่าโดเนอร์เขาไม่ให้เงินแล้วตั้งแต่อเมริกาถอนตัวเงินก็ลดไปเยอะเลยอเมริกาถอนตัวอังกฤษบอกว่าให้แค่ครึ่งหนึ่งนะคะสำหรับ GCF readiness เพราะฉะนั้นแล้วเป้าหมายของ GCF น่าจะยากสำหรับประเทศเรานะคะในอดีตที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันที่มีการดำเนินโครงการอยู่ที่เป็นเงินให้เปล่านะคะมีการเบรนเงินกับทางกรุงศรีนะคะแล้วก็เบรนเงินกับทางธกส.นะคะคือโครงการด้านน้ำค่ะเป็นชลประทานนะคะแล้วก็โครงการไทยไรท์ GCF นะคะอันนี้เป็นเงินให้เปล่านะคะรวมกับco-financing ของประเทศไทยแล้วก็ธนาคารพาณิชย์นะคะแต่ที่เห็นภาพชัดเจนมากนะคะตอนนี้ก็มีกองทุนต่างประเทศนะคะที่เอาเงินไปเบรนกับทาง GCF นะคะน่าตกใจมากว่าถึงขั้น GCF ให้เงินแค่ equity นะคะแล้วก็บางโปรเจกต์เนี่ยให้แค่1 ล้านเป็นแกรนต์นะคะในส่วนของแมนดาล่าค่ะแมนดาล่าเพิ่งได้ปีที่แล้วนะคะแล้วก็ในส่วนของสิ่งที่เขาไปสนับสนุนก็คือใน SME ภาคเกษตรนะคะทำเรื่องอาหารสัตว์นะคะสุขภาพดีแล้วก็ในส่วนของปลาป่นนะคะซึ่งไม่แน่ใจว่าเขาใช้ปลาหมอคางดำหรือเปล่านะคะแล้วก็อีกอันนึงก็คือขยะนะคะการจัดการขยะชุมชนโดยใช้หนอนแมลงวันนะคะมี3โครงการนะคะแล้วก็ประเทศไทยคาดว่าจะได้เงินเข้ามาในระบบของ SME ไทยนะคะภายใต้กฎหมายไทยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ40 ล้านเหรียญนะคะแล้วก็อีกโครงการหนึ่งของนาวิสนะคะของนาวิสเนี่ยจะเป็นโครงการที่เกี่ยวข้องกับ Energy นะคะเป็นการเปลี่ยนผ่านเทคโนโลยีนะคะแล้วก็อีก1โครงการที่เกี่ยวข้องกับชีวมวลนะคะซึ่งจะได้รับประมาณ40 ล้านเหรียญด้วยเช่นกันนะคะแต่ลักษณะการดำเนินงานเนี่ยมาในรูปแบบของ Equity นะคะจับมือกับ SME ไทยนะคะอีก1โครงการเพิ่งทราบอาทิตย์ที่แล้วเองนะคะก็คือเป็นโครงการที่ได้รับการสนับสนุนในรูปแบบของเงินอุดหนุนในทางทำ full funding proposal นะคะได้อยู่ที่ 1.5 ล้านนะคะ
ในนี้เนี่ยค่ะเป็นเรื่องของโซโรนาเป็นการดำเนินงานของโซโรนานะคะเป็นชื่อบริษัทเป็นชื่อฟันนะคะแล้วก็มีเซกเตอร์ของเกษตรเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะอยู่ที่การศึกษาการดำเนินงานนะคะว่าจะมาเล่นที่เซกเตอร์ไหนของ SME ไทยนะคะอันนี้ก็เป็นประเด็นห่วงกังวลนะคะว่าต่อไปนี้เราไม่ได้เงินแกรนต์มาฟรีๆนะคะอาทิตย์ที่แล้วเพิ่งไปพัทยามาค่ะเป็นงานของเทคโนโลยีของ UNFCCC ค่ะเขาเข้ามาคุยกับเราเนี่ยเขาบอกอย่างเดียวเลยว่าขอปล่อยกู้ซึ่งเราบอกว่าเราไม่กู้เราก็พยายามพูดว่าไม่กู้แต่ว่าเขาถามว่าแล้วยูอยากกู้เท่าไหร่ก็ไอก็บอกว่าไม่กู้ ก็คือต้องถามอีกว่าแล้วต่ำสุดที่ยูอยากให้กู้เท่าไหร่ก็คือ50 ล้านเหรียญของธนาคารต่างประเทศนะคะไม่ใช่ ADB ไม่ใช่World Bank นะคะก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรารับทราบมาอีกหนึ่งโครงการค่ะที่เมื่อกี้ดร.นัทพูดถึงนะคะ GCF Readiness ด้านสุขภาพคือเนื่องจากว่าเป็นโครงการตอนนี้มันปรับเป็นโครงการระดับโลกแล้วนะคะแล้วก็ประเทศไทยเนี่ยก็หวังว่าวันหนึ่งน่าจะมีฟันด้านสุขภาพเนาะแต่มันก็โดนดับฝันอันเนื่องมาจากว่ามันใช้เม็ดเงินค่อนข้างมากตอนนี้ก็ถูกโพสต์โพนการพิจารณาออกไปจากที่จะพิจารณาเร็ววันนะคะตอนนี้ก็ยังเลื่อนอยู่การพิจารณาเดือนกรกฎานี้ก็เลื่อนไปอีกนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโครงการนี้ซึ่งเราคาดหวังเรื่องสุขภาพนะคะจะทำในส่วนของ Health Insurance Parametric Insurance ก็คือเป็นการเก็บข้อมูลนะคะในกทมแล้วก็พื้นที่ภาคเหนือน่าจะเป็นจังหวัดเชียงรายทำไมต้องใช้2 พื้นที่เพราะฐานข้อมูลของกรมอนามัยกับฐานข้อมูลของกทมคนละข้อมูลกันเพราะฉะนั้นแล้วเราก็จำเป็นจะต้องทำใน2 พื้นที่เพื่อมาเปรียบเทียบการดำเนินการกันแต่ว่าก็ยังไม่ได้ประโยชน์นะคะเพราะว่ายังไม่ได้สามารถได้รับงบประมาณแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ภายใต้กรอบของโครงการ Health นะคะก็คือจะทำตัวสโคป3ในโรงพยาบาลนะคะในส่วนของเทเลเมดิซินนะคะแล้วก็ในส่วนของน้ำเกลือแต่อันนี้ก็ยังหวังว่าถ้าสมมติว่า GCF ดึงเข้าไปสู่ระบบเผื่อเราจะมีโอกาสที่จะเป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้นะคะแล้วก็จะมีผลตอบรับอย่างดีในการดำเนินงานของภาคสาธารณสุขต่อไปค่ะแล้วก็ฟันตัวสุดท้ายที่กรมถืออยู่นะคะก็คือ Loss and Damage Fund นะคะอันนี้เป็นฟันตัวใหม่ซึ่งประกาศที่ขอบที่แล้วนะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่เรามีความพยายามในการดำเนินงานเป็นอย่างยิ่งนะคะเพราะว่าฟันตัวนี้เนี่ยอย่างที่เรียนว่าถ้ามีflow material flow ตัว financial flow ที่เห็นชัดของ loss and damage เนี่ยมันก็จะมาตอบโจทย์ rationale ของประเทศในการดำเนินงานในการของงบประมาณในอนาคตด้วยเหมือนกันนะคะแล้วก็เราขอไป2 โครงการค่ะอันนี้มันเป็นเหมือนรอบปฐมทัศน์ของกองทุนนะคะก็คือพยายามที่จะจับประเด็นที่ประเทศต่างๆเนี่ยให้ความสำคัญแล้วก็ในขอบ31ปีนี้เนี่ยปลายปีนี้เนี่ยก็จะเอารายละเอียดเนี่ยไปหารือกันว่าขอบเขตสโคปของรอบแรกของฟันในอนาคตที่จะเปิดเนี่ยจะเป็นยังไงแต่โอกาสในการเข้าถึงฟันนี้เรายิ่งยากลงไปอีกค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาให้แต่ประเทศที่ได้รับผลกระทบนะคะแล้วก็มีความเปราะบางอย่างยิ่งยวดครึ่งหนึ่งของเม็ดเงินเนี่ยเม็ดเงินที่ได้250 ล้านนะคะครึ่งหนึ่งเนี่ยลงไปอยู่ที่ประเทศแบบที่เปราะบางเรามีโอกาสที่จะเข้าถึงแค่125 ล้านนะคะซึ่งยากมากจริงๆแต่ว่าเราก็คงจะต้องไปเรียนรู้กลไกการดำเนินงานแล้วก็มาปรับใช้กับการดำเนินงานในอนาคตเพราะฉะนั้นอยากจะเรียนว่าไม่ได้ดับฝันนะคะว่าการเข้าถึงยากแต่จะเรียนว่าก่อนหน้านี้เนี่ยที่ยากด้วยความที่เป็นกรมระดับกองภายใต้กรมนะคะมันก็ยากพอสมควรที่จะเข้าถึงกองทุนแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะคะที่เรายังไม่สามารถเข้าถึงก็คือการเป็น direct access entity ก็มีความพยายามอยู่นะคะแล้วก็ตอนนี้ก็ของบอีกก้อนหนึ่งของทาง GCF Readiness นะคะเพื่อที่จะผลักดันสถาบันการเงินภายในประเทศนะคะก็ยังพอมีที่ว่างนะคะถ้าสถาบันการเงินไหนสนใจนะคะก็แจ้งทางกรมได้นะคะก็จะเป็น priority ถัดไปนะคะตอนนี้ก็มีอยู่ priority 1 และ 2 ที่เราทำการสนับสนุนอยู่นะคะแล้วก็มีข้อดีนิดๆที่เราได้ยินข่าวมาก็คือมีsales domination นะคะของภาคป่าไม้เป็น NGO ภาคป่าไม้ที่ขอเป็น direct access entity เนี่ยผ่านกระบวนการรอบแรกแล้วนะคะในการ screening เนี่ยแล้วก็อนาคตข้างหน้าก็น่าจะสนับสนุนการดำเนินงานในส่วนของภาคป่าไม้คาร์บอนเครดิตภาคป่าไม้แล้วก็ในส่วนของคาร์บอนซิงค์ต่อไปนะคะอันนี้ก็เป็นความ
ดีใจลึกๆสำหรับคนทำงานนะคะซึ่งเขาดำเนินการด้วยตัวเองนะคะเราไม่ได้ช่วยอะไรเขาเลยเขาแค่มาอินฟอร์มหน่วยงานเรานะคะว่าเขาจะขอ direct access entity โดยใช้ self nomination นะคะอันนี้ทางกรมก็ยินดีกับเขาด้วยนะคะเขาก็อินฟอร์มกรมอยู่ตลอดเวลานะคะก็อันนี้ก็เป็นการดำเนินงานของทางกลุ่มการเงินและการลงทุนด้านภูมิอากาศนะคะนอกจากนี้นะคะทางท่านอธิบดีเนี่ยก็จะเป็นคนสแตมป์หนังสืออย่างเป็นทางการนะคะเนื่องจากว่าทางครม.เนี่ยให้ความเห็นชอบในการกลไกการเงินภายในประเทศดังกล่าวนะคะเรียบร้อยแล้วก็จะเปลี่ยนจากท่านปลัดเป็นท่านอธิบดีนะคะแต่ว่ากลไกการพิจารณาของ full funding proposal เนี่ยก็ยังเป็นท่านปลัดเป็นหัวโต๊ะอยู่นะคะกลไกดังกล่าวนะคะก็อยากจะบอกว่ากลไกการเงินนะคะเรื่องบอนด์ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นบอนด์ทางเอกชนแล้วก็บอนด์ทางภาครัฐนะคะอันนี้ก็อยากจะเรียนว่าก็เห็นผลนะคะอย่างที่ได้นำเสนอกันในช่วงเช้าแล้วก็ในส่วนของกรมเองก็มีประสบการณ์เรื่องของ SLB นะคะแล้วก็ในส่วนของผลิตภัณฑ์ทางการเงินอันนี้ก็อนาคตข้างหน้าเราก็คงจะต้องมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์การเงินใหม่นะคะอันนี้ก็แจ้ง ADB แล้วว่าถ้ายังไงเราก็อยากได้ผลิตภัณฑ์การเงินใหม่เพื่อมาซัพพอร์ตกองทุนของเราในอนาคตนะคะเพื่ออะไรเพื่อเซฟเงินงบประมาณแล้วก็ในส่วนของลดความเสี่ยงในการดำเนินงานในอนาคตนะคะนอกจากนี้ความร่วมมือระหว่างประเทศเราก็คงดำเนินการต่อไปนะคะอย่างที่เรียนว่าท่านอธิบดีเป็นคนดีเฟนต์งบประมาณเองนะคะเพื่อที่จะดึงงบประมาณในลักษณะ bilateral agreement เนี่ยเข้ามาสู่ระบบโดยเฉพาะในส่วนของ hard to abate sector นะคะแล้วก็ไม่ได้ทำแค่จุดเดียวทำทั้งระบบนะคะเพื่อให้เห็นผลแล้วก็เชื่อมโยงกับทางสแตนดาร์ดต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นสแตนดาร์ดที่เกี่ยวข้องนะคะแล้วก็ในส่วนของgreen procurement ด้วยค่ะอันนี้ก็ยังเชื่อมโยงในส่วนของ adaptation ด้วยนะคะเรื่องของการปรับตัวประเด็นของ just transition ค่ะถึงเวลาแล้วค่ะว่าแอคชั่นเนี่ยมันควรจะต้องเกิดขึ้นแบบว่าเข้มแข็งนะคะแต่เชื่อว่าณวันนี้เนี่ยมันก็เกิดแล้วแหละนะคะโดยที่ภาคการเงินเนี่ยเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องนะคะแล้วก็ตัวแท็กเกอร์เนี่ยก็เป็นเข็มทิศในการลงทุนนะคะแล้วก็เปิดประตูให้ทางภาคเอกชนเนี่ยให้ความสำคัญมากยิ่งขึ้นนะคะอย่างที่เรียนค่ะว่าทางกรมเนี่ยเคยเอาเงินทางเยอรมันเข้ามานะคะแล้วก็มาเดินระบบของGreen Hotel นะคะล่วงหน้าซึ่งช่วงแรกเนี่ยยากลำบากมากเหลือเกินนะคะแต่ณวันนี้เนี่ยทางภาคธนาคารนะคะธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยก็เปิดรับกระบวนการทางดำเนินงานของกรมแล้วนะคะซึ่งจะเห็นได้ว่าสิ่งที่กรมพยายามกระตุ้นนะคะก็เห็นผลนะคะโดยที่เราอาจจะออกแรงมากหน่อยแต่หลังจากนั้นแล้วเนี่ยกลไกการดำเนินงานภายในประเทศเนี่ยก็เดินไปได้ด้วยตัวเองนะคะนอกจากนี้ค่ะองค์กรต่างๆนะคะหากมีการจัดพอร์ตโฟลิโอของตัวเองในเรื่องของประเด็นเป้าหมายการลดก๊าซที่ชัดเจนเนี่ยโอกาสในการเข้าถึงแหล่งเงินเนี่ยก็มากยิ่งขึ้นนะคะเมื่อมาเชื่อมโยงกับ Thailand Taxonomy นะคะและอนาคตข้างหน้าค่ะAdaptation คือช่องทางทางการเงินใหม่นะคะแล้วก็ Direct Access Entity ของ Adaptation Fund ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญด้วยในอนาคตซึ่งกรมเองก็ติดตามอยู่ตลอดเวลานะคะถ้าเป็น Direct Access ของ GCF ได้กรณีที่จะเป็น Direct Access ของทาง Adaptation Fund ก็จะง่ายขึ้นอันนี้จากที่เราสืบค้นข้อมูลกับทางDAE ของประเทศอื่นนะคะแล้วมันจะลดภาระการดำเนินงานของภาครัฐได้ในระยะยาวค่ะนอกจากนี้ก็อย่างที่เรียนข่าวว่าผลิตภัณฑ์การเงินสีเขียวจะช่วยในการตอบโจทย์การดำเนินงานของ SME ได้ในทุกภาคส่วนทุกเซกเตอร์นะคะเพราะเป็นกลุ่มเปราะบางที่ทางกรมเองให้ความสำคัญอย่างยิ่งยวดนะคะแล้วก็ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนด้วยค่ะก็ขอบคุณนะคะ CFNT ที่จัดเวทีนี้แล้วก็ทำให้กรมได้มานำเสนอในรายละเอียดที่ชัดเฉพาะเจาะจงเฉพาะเรื่องการเงินค่ะขอบคุณค่ะ